เปรียบเทียบสเต็ปอัพ2ตัวซ้าย PW 500จากทาง Wuxi vs 40 แอมป์ 1,800 วัตต์ No Name ตัวไหนจะดีกว่ากันไปดูกันเลยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานแมวคลิปนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบตัวเพิ่มแรงดันไฟหรือว่าสเต็ปอัพให้ได้รับชมกันนะครับซึ่งทั้ง2ตัวเนี่ยเขาจะมีราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับก็จะอยู่ประมาณสัก400 ถึง 500 บาทบวกลบครับในส่วนของตัวซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นสเต็ปอัพจากทางแบรนด์ Wuxi Audio ครับในชื่อรุ่นว่า PW 500ซึ่งตัว PW 500เนี่ยเขามีกำลังขาออกสูงสุดถึง500 วัตต์นะครับในส่วนของตัวราคาก็จะอยู่ประมาณสัก500 บาทบวกลบครับถ้าใครสนใจเนี่ยไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มๆได้นะครับผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้วคลิปนั้นนะมันจะละเอียดมากครับในส่วนของตัวขวามือนะครับก็ไม่มีชื่อยี่ห้อนะไม่รู้ยี่ห้ออะไรเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีชื่อรุ่นว่า40แอมป์นะครับซึ่งไอตัว40แอมป์ตัวเนี้ยเขาจะมีกำลังขาออกสูงสุดถึง 1,800 วัตต์ครับในส่วนของตัวราคาก็จะอยู่ประมาณสัก400 บาทบวกลบนะครับผมจะถูกกว่าตัวสีดำอยู่นิดนึงนะแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มๆได้นะครับผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้วซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปรียบเทียบในส่วนของตัวฟังก์ชันการใช้งานครับว่าทั้ง2ตัวนี้มันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรครับในส่วนของตัวสเปคเนาะแล้วก็ผมจะไปเทสให้ดูครับว่าการใช้งานจริงว่าตัวไหนมันจะดีกว่ากันครับตัวไหนมันจะด้อยกว่ากันเนาะประมาณนี้แหละสำหรับรายละเอียดในคลิปนี้อันดับแรกเรามาดูในส่วนของตัวสเปคกันเลยนะครับสเปคเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวแรงดันขาอินพุตครับก็คือว่ามันเป็นแรงดันจากตัวสวิตชิ่งหรือจากตัวแบตเตอรี่ที่เรานำมาเชื่อมต่อตัวสเต็ปอัพทั้ง2ตัวนี้นะครับในส่วนของตัวซ้ายมือนะครับเขาจะรองรับแรงดันตั้งแต่ย่าน11 ถึง 27 โวลต์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวขวามือนะเขาจะรองรับตั้งแต่10 ถึง 60 โวลต์เลยนะซึ่งตัวขวามือนี้รองรับแบบว่าย่านกว้างมากนะแล้วก็ในส่วนของตัวกระแสขาอินพุตนะครับตัวซ้ายมือเนี่ยเขาไม่ได้บอกมานะแต่ว่าผมเดาว่ามันก็น่าจะประมาณสัก40แอมป์บวกลบนะครับเพราะว่าถ้ารองรับตัว12โวลต์เนาะมันก็จะไปตัน500วัตต์ที่ประมาณสัก40แอมป์บวกลบนะแต่ว่าตัวขวามือนะครับเขาจะบอกมาอย่างชัดเจนเลยว่าเขาจะตันอยู่ที่40แอมป์ครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแรงดันขาเอาพุตครับในส่วนของตัวแรงดันขาเอาพุตเนี่ยทั้ง2ตัวก็มีความแตกต่างกันนะครับในส่วนของตัวซ้ายมือเนี่ยเขาจะปรับแรงดันได้สูงสุดอยู่ที่50โวลต์ครับผมแล้วก็ตัวขวามือนะครับเขาจะปรับแรงดันได้สูงสุดถึง90โวลต์เลยนะซึ่งก็เป็นแรงดันที่ค่อนข้างมากครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระแสขาเอาพุตนะครับตัวซ้ายมือเนี่ยเขาไม่ได้บอกมานะเขาไม่ได้บอกว่าเขาตันกระแสที่เท่าไหร่แต่บอกว่าเขาตันที่500วัตต์อย่างเดียวเลยนะครับในส่วนของตัวขวามือเนี่ยเขาบอกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาตันกระแสอยู่ที่22แอมป์ครับหรือว่า 1,800 วัตต์นะครับผมซึ่งขาเอาพุตนี้ก็เป็นขาที่เรานำไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เราต้องการเอามาใช้งานนะครับถ้าเป็นที่เราใช้งานกันก็เป็นพวกแอมป์จิ๋วแหละครับผมซึ่งตัวซ้ายมือเนี่ยมันจะตันที่500วัตต์ตัวขวามือเนี่ยมันจะตันที่ 1,800 วัตต์นะครับต่างกัน3เท่ากว่าต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวค่า efficient หรือว่าประสิทธิภาพในการแปลงพลังงานนะแต่ก่อนอื่นถ้าใครยังไม่เข้าใจค่านี้นะครับผมจะอธิบายง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันครับค่าประสิทธิภาพการแปลงพลังงานเนี่ยมันจะเอามาวัดประสิทธิภาพว่าขาเข้าเท่าไหร่ขาออกมันจะได้เท่าไหร่นะครับสมมุติว่าผม input มา100วัตต์เงี้ยพอเอามาแปลงพลังงานเรียบร้อยแล้ว output มันออกไปมันจะไม่ได้100วัตต์นะครับเนื่องจากว่ามันต้องสูญเสียพลังงานไประหว่างการแปลงนะครับสมมุติว่าค่า efficient 90% ผมรับตัวไฟขา input มา100วัตต์พอ output ออกไปมันจะออกแค่เพียง90วัตต์นะครับอันนี้ก็คือว่าประสิทธิภาพในการแปลงพลังงานนะซึ่งทั้ง2ตัวเนี่ยมันจะมีค่าที่แตกต่างกันนะครับในส่วนของตัวซ้ายมือเนี่ยเขาเคลมมาว่ามันมีค่า efficient อยู่ที่ 92-95% ครับก็คือว่ารับ input มา100วัตต์เอาพุตออกไปเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก 92-95 วัตต์นะครับในส่วนของตัวขวามือเนี่ยเขาบอกว่า
ค่า efficient จะอยู่ที่97ถึง98%เลยนะก็คือรับมา100วัตต์ออกไปเนี่ยมันจะออกประมาณ97ถึง98วัตต์มันจะสูญเสียแค่ประมาณ 2-3 วัตต์นะครับผมไอตัวซ้ายมือเนี่ยเขาจะสูญเสียประมาณสัก5-8 วัตต์แต่ว่าผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการแปลงพลังงานแบบนี้มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะเนื่องจากว่าถ้าหากเราแรงดัน12โวลต์ไปเพิ่มเป็น50โวลต์60โวลต์อย่างเงี้ยมันก็จะมีค่า efficient ที่ต่ำกว่าการเอาแรงดัน12โวลต์ไปแปลงเป็น24โวลต์นะครับเนื่องจากว่ายิ่งแปลงพลังงานย่านกว้างๆเยอะๆที่มันห่างกันเยอะๆอย่างเช่น12โวลต์ไป60โวลต์เนี่ยค่า efficient มันอาจจะอยู่ประมาณสัก 90% พอเราเอา12โวลต์ไปเพิ่มเป็น24โวลต์ค่า efficient มันอาจจะกลายเป็น97-98% อะไรประมาณนี้แหละครับผมซึ่งค่า efficient น่ะมันจะแกว่งได้ตามการปรับของเรานะครับต่อมาดูในส่วนของจุดเชื่อมต่อต่างๆกันนะครับในส่วนของตัวซ้ายมือเนี่ยช่อง Input เขาก็จะมีให้ช่องเดียวช่อง Output เขาก็จะมีให้ช่องเดียวนะครับในส่วนของตัวขวามือก็มีเหมือนกันนะครับผมช่องตัว Input ก็มีช่องเดียวช่อง Output ก็มีช่องเดียวนะครับแต่ว่าลักษณะของตัว Terminal เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะตัว 1,800 วัตต์เนี่ยมันจะดูมาตรฐานแข็งแรงกว่าตัว500 วัตต์นะครับผมไอตัว500 วัตต์เนี่ยมันจะเป็นตัว Terminal เล็กๆเองแค่นี้แหละแล้วก็จุดต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวจุดต่อไฟเลี้ยงเสริมนะครับผมตัว500 วัตต์เนี่ยเขาจะให้ในส่วนของตัวเทอร์มินอลจ่ายไฟ12โวลต์มาให้นะครับเราจะเอาไปต่อในส่วนของตัวพวกปีหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกก็ได้เช่นกันนะตรงนี้มันจะจ่ายไฟ12โวลต์ออกมานะแต่ว่ามันจะสูงสุดเพียงแค่ 0.5 แอมป์นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวขวามือนะเขาไม่มีจุดเชื่อมต่ออะไรอย่างอื่นให้เลยนะครับเขาก็มีให้แค่ช่อง Input แล้วก็ช่อง Output แค่นี้เองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันการปรับนะครับผมตัวซ้ายมือเนี่ยเขาจะมีปุ่มปรับแรงดันให้แค่เพียงปุ่มเดียวนะแล้วก็มาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงแรงดันนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวขวามือเนี่ยเขาจะมีปุ่มปรับให้ตั้ง3อันเนี่ยครับผมโดยปุ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นปุ่มปรับแรงดันต่ำตัดนะครับผมให้ตัวแรงดันเนี่ยเมื่อถึงจุดไหนให้มันตัดจุดนั้นเลยนะเขาก็จะมีปุ่มแรงดันต่ำตัดตัวนี้ให้นะครับซึ่งหมุนทวนเข็มเนี่ยมันก็จะเป็นลดแรงดันเพิ่มตัวแรงดันก็จะเป็นการตามเข็มนาฬิกานะครับผมตัวกลางนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มปรับกระแสครับแล้วก็สามารถปรับกระแสได้ครับว่าเราจะเอามากเอาน้อยเพียงใดส่วนปุ่มขาออกนะครับมันจะเป็นปุ่มปรับแรงดันขาออกนะครับซึ่งการใช้งานจริงเนี่ยถ้าเรามาใช้งานกับตัวแอมจิ๋วเราจะปรับแค่ปุ่มตัวแรงดันปุ่มเดียวนะไอ้2ปุ่มเนี้ยให้ทวนเข็มนาฬิกาไว้เยอะๆเลยนะครับเนื่องจากว่าต่ำตัดเนี่ยให้มันต่ำไว้สุดๆเลยครับถ้าเราไปปรับไว้สูงเกินเผื่อแรงดันต้นทางเรามันโดนดึงเยอะๆแล้วมันกระชากลงตัวสเต็ปอัพมันจะตัดแล้วไฟสีฟ้ามันจะติดนะครับส่วนกระแสตรงนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าคุณเอาไปใช้งานกับพวกแอมจิ๋วเนี่ยผมแนะนำให้ปรับตามเข็มนาฬิกาเยอะๆเลยเนื่องจากว่าเวลาดึงกระแสหนักๆเนี่ยตัวกระแสมันจะได้ไหลได้สะดวกนะครับผมมันจะไม่ได้ตันตัวกระแสเนาะประมาณนี้ซึ่งการใช้งานจริงเราก็จะใช้งานแค่ปุ่มปรับแรงดันปุ่มเดียวนะถ้าเราไม่ใช้งานกับตัวแอมจิ๋วนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวหน้าจอบ่งบอกแรงดันในตัวสเต็ปอัพสีแดงตัวนี้ไม่มีมาให้นะไม่เหมือนกับตัวสเต็ปอัพสีดำตัวนี้นะครับตัวสีดำมันก็เลยได้เปรียบตัวสีแดงนะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวฮีทซิงค์ครับตัวฮีทซิงค์ตัวสีดำตัวนี้นะครับเขาก็ให้ตัวฮีทซิงค์มาแต่ว่าขนาดมันจะเล็กกว่าตัวสีแดงครับตัวสีแดงนี่ก็ขนาดใหญ่โคตรเลย นี่ทั้งใหญ่ทั้งหนานะครับโคตรใหญ่แล้วก็เขาจะให้พัดลมมาด้วยนะพัดลมนี้ก็ขนาดตัวสีดำเขาจะใหญ่กว่าตัวสีแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงรบกวนจากตัวพัดลมนะตัวสีดำเนี่ยไม่เจอเสียงรบกวนเลยแต่ว่าตัวสีแดงเนี่ยเสียงรบกวนอย่างกับโรงสีครับแต่ว่าถ้าไม่ได้โหลดหนักๆนะทั้ง2ตัวเนี่ยพัดลมมันจะไม่หมุนนะครับแต่ว่าจังหวะไหนที่โหลดหนักๆหรือว่าความร้อนเริ่มขึ้นนะพัดลมมันจะทำงานครับแต่ว่าตัวซ้ายมือเนี่ยไม่มีเสียงรบกวนแต่ว่าตัวขวามือนี่อย่างกับโรงสีครับ ประมาณนี้แหละสำหรับฟังก์ชันการใช้งานจุดเชื่อมต่อต่างๆครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเทสในส่วนของตัวแอมจิ๋วให้ได้ดูกันครับว่าประสิทธิภาพทั้ง2ตัวเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงเนาะ
โอเคครับผมก็ได้การเซตอัพเรียบร้อยมาดูในส่วนของตัวเซตติ้งรอบแรกที่ผมใช้งานกันก่อนนะครับในส่วนของรอบแรกเนี่ยผมก็จะใช้งานตัว Step Up PW 500นะในส่วนของตัวเซตลำโพงเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวระบบ 2.1 Channel ครับตัวตู้ลำโพงซ้ายขวาก็เป็นตู้2ทางทรงสูงครับตัวดอกด้านบนก็เป็นดอกเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟครับดอกล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวดอกแหลมดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนของทางแบรนด์แพดออดิโอนะครับผมซึ่งทั้ง2ดอกเนี่ยจะมีค่าความต้านทานดอกละ8โอห์มครับแต่ว่าดอกล่างผมต่อคาปาทิ้งไว้เราจะนับค่าความต้านทานแค่ดอกบนนะครับผมก็คือว่าตัวตู้ลำโพงซ้ายขวาเนี่ยจะตกตู้ละ8โอห์มนะในส่วนของตัวตู้กลางเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์แบบหน้าเปิดนะครับตัวดอกก็เป็นดอกตัวซับวูฟเฟอร์ขนาด10นิ้วจากทางแบรนด์ Platinum X นะครับผมเป็นดอกโดนัทโตนะในส่วนของตัวสเปคลำโพงตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นแม่เหล็ก180มิล2ชั้นนะครับผมก็คือว่ามันจะหนาชั้นละ20มิล2ชั้นก็40มิลนะครับประมาณนี้แหละในส่วนของตัวดอกเนี้ยเขาจะเป็นลำโพงไว้คู่นะครับข้างละ4โอห์มผมก็เอามาต่อขนานลงไว้เหลือ2โอห์มนะในส่วนของตัวแอมป์ที่ผมเลือกใช้งานนะครับผมจะใช้ในส่วนของตัวแอมป์จิ๋ว 1,200 วัตต์รุ่น ZK-AS21P จากทางแบรนด์ Wuxi เช่นกันนะครับผมแล้วก็ผมจะปรับในส่วนของตัว preset ตามนี้นะผมจะปรับ Frequency EQ ของ Subwoofer นะครับผมซ้ายสุดตัวนี้ผมจะปรับไว้ที่บ่าย2นะครับหรือ2นาฬิกาในส่วนของตัว Volume ของ Subwoofer เนี่ยผมจะปรับไว้ที่บ่าย3หรือ3นาฬิกาในส่วนของตัวเสียงเบสของ IL Channel เนี่ยผมจะปรับไว้ที่1นาฬิกาแล้วก็ในส่วนของตัวเมื่อกี้เสียงแหลมของ IL Channel นะพูดผิด อันนี้จะเป็นเสียงเบสของ IL Channel ครับอันนี้จะเป็น1นาฬิกาประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของตัว Main Volume นะครับ Main Volume ผมจะเซตไว้ที่1นาฬิกาแล้วก็ในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟนะครับผมจะใช้งานจากตัวSwitching 12 โวลต์จ่ายไฟสูงสุด100แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์ตัวนี้เป็นของทางแบรนด์ HP นะแล้วก็ผมจะปล่อยไฟเข้ามาในส่วนของตัว Step Up นะครับในส่วนของตัว Step Up เนี่ยผมจะปรับไฟไปที่48โวลต์นะแต่ว่าหน้าจอของตัว LED เนี่ยมันดันกระพริบตรงกับกล้องผมพอดีนะครับมันก็เลยเห็นเป็นแสงกระพริบอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูกับหน้าจอนี่ผมปรับไปที่48โวลต์นะครับตามนี้เลยโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของเซตติ้งรอบ2กันเลยครับมาดูในส่วนของเซตติ้งรอบ2กันเลยนะครับผมก็จะเปลี่ยนแค่ตัว Step Up จากตัว PW 500เป็นตัว40แอมป์ 1,800 วัตต์นะครับผมในส่วนของตัวเซตลำโพงก็เหมือนเดิมแหล่งจ่ายไฟก็เหมือนเดิมนะครับแอมป์จิ๋วก็เหมือนเดิมพรีเซตก็เหมือนเดิมเลยในส่วนของตัวแรงดันเนี่ยผมก็จะปรับไปเท่ากันเลยนะอยู่ที่48โวลต์ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของการทดสอบกันได้เลยครับว่าทั้ง2ตัวเนี่ยจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร Sonic
โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้รับชมกันไปก็พอจะเห็นความต่างเนาะสำหรับตัว Step Up ทั้ง2ตัวนี้นะครับซึ่งถ้าคุณฟังดีๆคุณจะได้ยินเสียงเพลงที่มันแตกต่างกันนะแล้วก็คุณลองสังเกตหน้าจอตัววัดตัววัตต์มิเตอร์ดีๆนะครับผมมันจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างที่จะชัดเจนมากครับแต่ก่อนอื่นนะผมจะบอกในส่วนของตัวเรื่องความร้อนกันก่อนเนาะในส่วนของตัวเรื่องความร้อนเนี่ยผมจะเทสในห้องแอร์ประมาณสัก25องศานะครับแล้วก็เปิดเพลงอัดสุดไปด้วยแล้วผมก็จะวัดอุณหภูมิไปด้วยนะครับในส่วนของตัวซ้ายมือเนี่ยเขาจะร้อนประมาณสัก32.7 องศาเซลเซียสนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวขวามือนี่ก็จะร้อนพอๆกันครับร้อนประมาณสัก 32.6 องศาเซลเซียสซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้ง2ตัวนะครับอุณหภูมิแทบไม่ต่างกันเลยนะครับคุณไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาความร้อนเลยทั้ง2ตัวนี้เอาอยู่สบายๆครับไม่ว่าคุณจะเอาไปลงในตู้บลูทูธหรือจะเอาไปใช้งานกลางแจ้งครับผมมองว่าทั้ง2ตัวเนี่ยเอาอยู่เหลือๆครับไม่ต้องไปโมฮิตซิงอะไรเพิ่มเติมไม่ต้องไปติดพัดลมที่มันมีขนาดใหญ่กว่านี้ที่มันมีแสงสีสวยงามอันนี้อาจจะติดก็ได้เช่นกันนะเผื่อใครอยากได้ตัวพัดลม RGB ก็แล้วแต่เรานะครับต่อมาดูในส่วนของตัวประสิทธิภาพการใช้งานกันเลยนะครับซึ่งทั้ง2ตัวเนี่ยผมใช้งานกับตัวเซตติ้งเดียวกันทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวลำโพงชุดแอมป์จิ๋วแล้วก็พวกพรีเซตในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วก็ปรับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งทั้ง2ตัวเนี่ยผมสลับแค่ตัวสเต็ปอัพใช้งานแค่นั้นเลยนะครับผมอันดับแรกเรามาดูในส่วนของตัววัตต์พีคกันก่อนนะครับในส่วนของตัววัตต์พีคเนี่ยทั้ง2ตัวก็มีความแตกต่างกันนะในส่วนของตัวซ้ายมือเนี่ยเขาจะพีคสูงสุดประมาณสัก423.8 วัตต์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวขวามือเนี่ยเขาจะพีคประมาณสัก479.6 วัตต์ครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวสีแดงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปได้มากกว่านี้นะแต่ว่าไอตัวแรงดันขาอินพุตหรือว่าแรงดันจากตัวสเต็ปอัพผมเนี่ยมันดันเป็นแรงดัน12โวลต์ครับมันก็เลยวิ่งไปตันที่ตัวแรงดัน40แอมป์ของขาอินพุตก่อนนะครับซึ่ง12โวลต์40แอมป์เนี่ยมันจะตันประมาณสัก480วัตต์นะครับผมมันก็เลยได้ประมาณเท่านี้แหละซึ่งไอตัวซ้ายมือเนี่ยจริงๆผมมองว่ามันควรจะไปได้มากกว่านี้นะเพราะว่าสเปคเขาการันตีมาว่าไฟ12โวลต์มันไปได้ถึง500วัตต์นะแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยมันสุดได้เพียงแค่420วัตต์นะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวแอมพีคครับในส่วนของตัวแอมพีคก็มีความแตกต่างกันเช่นกันนะครับผมในส่วนของตัวซ้ายมือเนี่ยเขาจะพีคได้สูงสุดประมาณสัก 8.83 แอมป์ที่ไฟ48โวลต์ครับในส่วนของตัวขวามือนะเขาก็จะพีคไปถึง 9.99 แอมป์เลยนะที่ไฟ48โวลต์เช่นกันครับซึ่งเขาก็จะต่างกันอยู่ประมาณสัก 1.2-1.3 แอมป์นะครับถ้าตีเป็นวัตต์ก็ประมาณสัก55วัตต์เนี่ยความแตกต่างกันซึ่งจะเห็นได้ว่าตัววัตต์พีคแล้วก็แอมป์พีคมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับต่างกันประมาณสัก55วัตต์เองแต่ว่าจุดที่แตกต่างกันจริงๆนะครับมันจะเป็นจุดต่อไปนะซึ่งมันจะเป็นตัวการคงแรงดันหรือว่าความเสถียรของตัวแรงดันนะครับทั้ง2ตัวเนี่ยมันจะคงแรงดันได้แตกต่างกันมากครับในส่วนของตัวซ้ายมือเนี่ยแรงดันเนี่ยที่ผมปรับไว้นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณสัก48โวลต์แต่ว่าจังหวะที่เบสมาหนักๆเนี่ยมันตกลงไปถึง 37.22 โวลต์เลยนะซึ่งมันตกค่อนข้างที่จะเยอะมากครับแต่ว่าในส่วนของตัวขวามือนะครับผมก็ปรับไฟไว้ที่48โวลต์เท่ากันเด้ๆเลยแต่ว่าแรงดันนะมันจะคงที่แล้วมันจะเสถียรมากนะครับมันจะตกลงไปต่ำสุดที่ประมาณสัก 45.31 โวลต์เองนะครับผมซึ่งตัวซ้ายมือเนี่ยเขาจะตกจากตัว48โวลต์ไปถึงประมาณสัก 10-11 โวลต์เลยนะครับก็คือจาก48โวลต์ตกลงไป37โวลต์น่ะลองคิดดูก็แล้วกันแต่ว่าตัวขวามือนะจาก48โวลต์ลงไป45เนี่ยมันก็ตกไปประมาณสัก 2-3 โวลต์นะครับผมไม่ถึง3โวลต์ด้วยซ้ำเนี่ยซึ่งตัวซ้ายมือเนี่ยแรงดันตกเยอะมากครับมันก็เลยทำให้ตัวเสียงเบสในจังหวะนั้นเนี่ยมันไม่แน่นเลยนะครับถ้าคุณฟังเสียงดีๆคุณจะรู้ได้เลยครับว่าตัวซ้ายมือเนี่ยเบสมันจะไม่ค่อยแน่นตอนจังหวะที่มันแรงดันตกหนักๆนะครับสังเกตจากหน้าจอตรงนั้นได้เลย
แต่ว่าตัวขวามือเนี่ยมันก็ยังให้เสียงเบสที่หนักแน่นเช่นเดิมนะครับตกไป 2-3 โวลต์มันไม่ได้แตกต่างอะไรกันกับตัว 48 โวลต์มากนะครับมันก็ยังคงกำลังขับได้มากขึ้นเนาะซึ่งการใช้งานกับแอมป์จิ๋วเนี่ยแรงดันมันส่งผลต่อกำลังขับนะครับยิ่งแรงดันต่ำกำลังขับมันจะยิ่งน้อยยิ่งแรงดันสูงกำลังขับมันก็จะยิ่งเยอะในจุดนี้แหละครับผมมันก็เลยส่งผลทำให้เสียงเพลงที่ออกจากตัวสเต็ปอัพทั้ง2ตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันในบางจังหวะที่เป็นพวกจังหวะอัดเบสหนักๆนะครับประมาณนี้แหละในส่วนของตัวประสิทธิภาพการใช้งานก็มีความแตกต่างกันเท่านี้เลยครับจะเห็นได้ว่าในส่วนของตัววัตต์พีคแล้วก็แอมป์พีคเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกันอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าในส่วนของตัวความเสถียรของตัวแรงดันนะครับตัวบอร์ดแดง40 แอมป์ 1,800 วัตต์ตัวเนี้ยกินขาดตัวบอร์ดดำเลยครับผมคือคงแรงดันได้ค่อนข้างที่จะเสถียรมากนะครับแรงดันตกน้อยมากนะถ้าคุณไม่ได้มาเอาวัตต์มิเตอร์สังเกตเนี่ยคุณไม่รู้เลยนะครับแต่ว่าตัวซ้ายมือเนี่ยถ้าคุณไปฟังหน้างานจริงๆคุณอาจจะแยกออกก็ได้ครับว่าเสียงเบสมันไม่แน่นในบางจังหวะที่เราอัดหนักๆนะครับประมาณนี้ต่อมาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ตัวซ้ายมือก่อนเนาะในส่วนของตัวซ้ายมือเนี่ยข้อดีสุดๆเลยผมมองว่ามันเป็นตัวสเต็ปอัพที่ใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายครับเนื่องจากว่ามันมีปุ่มปรับแรงดันแค่ปุ่มเดียวมันไม่ได้มีพวกปรับต่ำตัดปรับกระแสสูงสุดเหมือนในตัวบอร์ดแดงตัวนี้นะครับคือคุณใช้งานในตัวบอร์ดดำ PW 500ตัวนี้คุณต่อไฟเข้าไฟออกแล้วก็ปรับแรงดันใช้งานได้เลยครับแล้วก็ในส่วนของตัวการปรับแรงดันก็มีหน้าจอให้ดูด้วยว่าคุณปรับแรงดันไปเท่าไหร่คุณไม่ต้องไปต่อในส่วนของตัวมัลติมิเตอร์เพื่อวัดแรงดันนะครับผมคุณใช้งานง่ายๆจบในบอร์ดเดียวเลยนะแล้วก็มีในส่วนของตัวช่องต่อไฟเสริมด้วยนะครับผมเนี่ยที่เป็นไฟ12 โวลต์คุณจะไปต่อในส่วนของตัวรับสัญญาณบลูทูธหรือว่าจะเป็นพวกปีต่างๆนะครับก็มาต่อตรงนี้ได้เช่นกันนะครับผมซึ่งมันทำมาให้ใช้งานกับตัวแอมป์จิ๋วโดยเฉพาะเลยแต่ว่าในส่วนของตัวข้อเสียนะครับที่เป็นจุดใหญ่ที่สุดเลยก็คือว่าในส่วนของตัวกำลังไฟขาออกสูงสุดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับมันก็ตันอยู่ประมาณสัก420 วัตต์เนาะแล้วก็ในส่วนของความเสถียรของตัวแรงดันนะครับตัวเนี้ยค่อนข้างทำได้ไม่ดีนะเนื่องจากว่าแรงดันมันตกเยอะมากครับจาก48 โวลต์ตกลงไป37 โวลต์เนี่ยมันตกลงไปสักประมาณ10 ถึง 11 โวลต์เลยนะซึ่งมันเป็นการตกที่เยอะมากนะครับผมมันก็เลยทำให้เสียงเบสในบางจังหวะเนี่ยมันไม่แน่นประมาณนี้แหละในส่วนของตัวซ้ายมือแล้วก็ในส่วนของตัวขวามือนะครับผมข้อดีมันเลยก็คือว่าตัวกำลังขาออกสูงสุดเนี่ยมันเยอะมากครับ 1,800 วัตต์คือคุณสามารถนำตัว Input ยิ่ง Input แรงดันเยอะเอามาใช้งานกับตัวสเต็ปอัพตัวนี้คุณก็จะได้กำลังขาออกที่เยอะมากขึ้นนะครับสมมุติว่าคุณใช้12 โวลต์มันก็จะออกได้สูงสุดประมาณสัก480 วัตต์คุณใช้24 โวลต์มันก็จะออกได้สูงสุดประมาณ960 วัตต์นะครับผมเวลาคุณเอามาใช้งานคุณก็ต้องดูด้วยนะว่าแรงดันขา Input เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะตันที่ตัว40 แอมป์ของขา Input ก่อนเนาะซึ่งข้อดีสุดๆเลยสำหรับตัวสเต็ปอัพสีแดงตัวนี้นะครับก็คือว่ามันคงแรงดันได้ค่อนข้างที่จะเสถียรมากนะครับคือผมอัดหนักๆเนี่ยแรงดันมันตกน้อยมากครับมันตกไปแค่ประมาณสัก2 โวลต์กว่าๆเองนะครับยังไม่ถึง3 โวลต์เลยนะจาก48 โวลต์ตกเลยลงไปประมาณสัก45 โวลต์กว่าๆนะครับผมมันไม่ตกเหมือนในตัวบอร์ดดำนะตัวบอร์ดดำเนี่ยตกลงไป10 โวลต์บวกลบเลยนะแต่ว่าตัวนี้ตกลงไปแค่2 โวลต์บวกลบเองนะครับซึ่งทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะน่าพอใจมากนะแล้วก็ในส่วนของตัวกำลังขาออกอย่างที่บอกไปนะครับผมมันขึ้นอยู่กับตัวขา Input ที่คุณนำมาใช้งานเลยนะถ้าคุณอยากได้กำลังขาออกเยอะๆก็หาตัว Input ที่มันแรงดันเยอะๆมาใช้งานนะครับผมแต่ว่าในส่วนของตัวข้อเสียนะข้อเสียเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันการใช้งานมันเยอะเกินไปแปลกไหมมันเยอะเกินไปเนื่องจากว่ามันมีปุ่มปรับให้ตั้งเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวต่ำตัดกระแสสูงสุดนะซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้อ่านคู่มือมาก่อนหรือว่าคนไม่ได้ศึกษามาก่อนนะครับเขาอาจจะปรับในส่วนตรงนี้ไม่เป็นนะมันไม่ได้ง่ายเหมือนในตัวสีดำนะครับคุณต้องมาดูคู่มือคุณต้องมาศึกษาก่อนนะว่าแต่ละปุ่มมันทำงานยังไงนะครับไม่ใช่ว่าคุณไปปรับมั่วนะมันอาจจะทำให้ไฟสีฟ้า2ตัวนี้ติดได้นะครับไอ้ไฟสีฟ้าดวงนึงมันจะเป็นในตัวแรงดันต่ำตัดนะถ้าหากแรงดันมันต่ำกว่าตัวที่เราปรับเนี่ยมันจะขึ้นสีฟ้าดวงนึงแล้วก็ดวงนึงเนี่ยมันจะขึ้นตอนกระแส
มันน่าจะโอเวอร์โหลดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยด้วย เนื่องจากว่าผมไม่เคยเจอไอตัวไฟสีฟ้าขึ้นเลยนะครับเพราะว่าผมปรับไว้มันสมดุลทุกอย่างแล้วประมาณนี้แหละแล้วก็ในส่วนของตัวข้อเสียตัวนี้เลยนะครับผมมันไม่มีหน้าจอให้ดูแรงดันครับเนี่ยไอตัวสีดำนะมันมีหน้าจอให้ดูแรงดันเสร็จสับเลยนะแต่ว่าไอตัวเนี้ยคุณต้องไปต่อมัลติมิเตอร์วัดแรงดันเองนะครับหรือคุณจะไปซื้อไอตัววัตต์มิเตอร์โวลต์มิเตอร์มาวัดก็ได้เช่นกันนะเหมือนที่ผมใช้เนี่ยซึ่งตัวเนี้ยมันต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มนิดนึงนะครับหรือว่าคุณจะไปโมติดบอร์ดตรงนี้เลยก็ได้นะอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียของ2บอร์ดตัวนี้นะครับผมหลักๆที่ผมอธิบายให้ฟังก็มีประมาณนี้แหละสุดท้ายถ้าหากถามว่าตัวไหนน่าเล่นนะส่วนตัวผมมองว่าตัวบอร์ดแดง40แอมป์ 1,800 วัตต์ตัวนี้นะครับน่าเล่นสุดเนื่องจากว่าราคาก็ถูกกว่าตัวบอร์ดดำแรงดันก็ค่อนข้างที่จะเสถียรกำลังจ่ายไฟก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งคุณซื้อตัวเนี้ยคุณก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผมไม่ว่าแอมป์คุณจะโหดขนาดไหนตัวเนี้ยก็เอาอยู่สบายๆเลยนะแต่นะไม่ใช่ว่าตัวซ้ายมือมันจะเล่นไม่ได้นะครับตัวซ้ายมือ PW 500 ตัวนี้ก็เล่นได้เช่นกันนะครับแต่คุณควรจะซื้อไปใช้งานกับตัวแอมจิ๋วที่มันไม่ได้ดึงกระแสเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเช่นพวก TB21 HT21 HT22 อะไรประมาณนั้นน่ะซึ่งเป็นแอมจิ๋วที่อยู่ในช่วงกำลังขับ200 500อะไรประมาณนี้แหละครับผมอาจจะข้ามไปพวก AS21 ที่มีกำลังขับ700ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะเอาไปใช้งานแบบว่าอัดหนักๆอัดสุดๆเลยคุณต้องมามองตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับเช่นพวกแอม AS21 อัดหนักๆอัดดอก10หรือจะเป็นตัว AS21P เนี่ยคุณต้องมามองตัวนี้ตัวเดียวเลยนะตัวซ้ายมือเอาไม่อยู่นะครับคุณต้องมามองไอ้ตัวบอร์ดแดงตัวเดียวเลยนะแต่ว่ามันก็จะมีวิธีเล่นอยู่นิดนึงนะครับถ้าหากคุณอยากเล่นตัวสีดำจริงๆคุณก็แค่หาตัวสีดำ2บอร์ดมาขนานกับตัวแหล่งจ่ายไฟของคุณแล้วก็จ่ายก็ให้กับตัวแอมจิ๋วนะคุณจะขนาน2ตัว3ตัวอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับเนื่องจากว่าเวลาเอามาขนานเนี่ยมันก็จะช่วยให้ตัวแอมจิ๋วเนี่ยรับไฟได้มากขึ้นนะครับผมมันอาจจะทำเป็นไฟ2รัง3รังอะไรประมาณนั้นแหละแต่ว่าตัวสีแดงเนี่ยซึ่งจริงๆคุณซื้อแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับมันก็เอาตัว AS21P ได้อยู่หมัดแล้วแต่ว่าถ้าหากไอตัวขาอินพุตคุณเป็นตัวแรงดัน12โวลต์นะคุณก็ต้องมาซื้อตัวนี้2อันนะเนื่องจากว่าเมื่อคุณเอาไฟ12โวลต์มาใช้กับตัวสเต็ปอัพสีแดงตัวนี้นะครับผมมันก็จะมีขาออกสูงสุดแค่480วัตต์ครับถ้าหากคุณอยากได้ขาออกมากขึ้นคุณก็ต้องเพิ่มแรงดันไฟต้นทางนะครับเป็น24โวลต์36โวลต์ก็ว่ากันไปนะครับ24โวลต์เนี่ยมันก็จะออกสูงสุดอยู่ที่960วัตต์อะไรประมาณนี้แหละครับผมซึ่งมันจะตันที่40แอมป์กันก่อนเนาะให้ดูดีๆนะครับว่าแรงดันขาเข้าเนี่ยเท่าไหร่ประมาณนี้แหละโอเคก็ลองตัดสินใจกันดูครับว่าทั้ง2ตัวเนี่ยตัวไหนเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมมองว่ามันจริงๆมันก็เล่นได้ทั้งคู่แหละครับผมมันอยู่ที่การใช้งานของคุณเนี่ยถ้าจะเอาไปใช้งานกับตัวแอมจิ๋วไม่ได้กินวัตต์มากก็เลือกตัวนี้ก็ได้ครับหรือว่าจะเอาไปใช้งานกับแอมจิ๋วบ้าพลังอัดหนักๆก็มาตัวนี้ตัวเดียวเลยครับจบประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เนาะโอเคไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ